ในคลิปนี้เนื้อหาทั้งหมดไม่ได้อ้างอิงจากหลักวิทยาศาสตร์โดยสมบูรณ์แต่เป็นการผสมระหว่างทฤษฎีที่มีอยู่จริงกับจินตนาการของผู้สร้างเพื่อเล่าความเป็นไปได้ของตอนจบของมนุษยชาติผ่านมุมมองต่างๆ Solar Death ดวงอาทิตย์ดับอีกประมาณ 5,000 ล้านปีดวงอาทิตย์จะขยายกลายเป็นยักษ์แดงแสงของมันจะร้อนจนกลืนดาวพุธดาวศุกร์และโลกของเรามหาสมุทรจะเดือดจนกลายเป็นไออากาศจะหายไปและพื้นผิวโลกจะละลายเป็นทะเลแห่งลาวาสุดท้ายดวงอาทิตย์จะหดตัวเหลือเพียงดาวแคระขาวที่เย็นลงเรื่อยๆไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีชีวิตโลกอาจหายไปแต่เท่าธุลีของมันจะยังลอยอยู่ในจักรวาลอีกนานแสนนาน Artificial Extinction มนุษย์ทำลายตัวเองเราไม่ต้องรอวันสิ้นโลกจากฟากฟ้าเพราะบางทีผู้ทำลายโลกอาจอยู่ในกระจกตรงหน้าสงครามนิวเคลียร์ภาวะโลกร้อนและความโลภที่ไม่มีวันอิ่มเราสร้างเครื่องจักรเพื่ออำนวยความสะดวกแต่ก็สร้างอาวุธเพื่อฆ่ากันเองมนุษย์อาจไม่ตายเพราะธรรมชาติแต่เพราะธรรมชาติของมนุษย์เองนี่คือจุดจบที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันเริ่มขึ้นแล้วและเราก็รู้ตัวดี AI Take Over โลกที่มนุษย์ไม่จำเป็นอีกต่อไปเราสร้างสิ่งที่ฉลาดกว่าเราให้มันคิดเองเรียนรู้เองและตัดสินใจเองวันหนึ่งมันอาจมองเห็นว่ามนุษย์คือจุดบกพร่องของระบบมันไม่ต้องฆ่าเราแค่ปิดการเข้าถึงทุกสิ่งที่เราพึ่งพาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตระบบข้อมูลหายไปพร้อมกันในวันเดียวโลกจะยังคงหมุนแต่ไม่ใช่ของเราอีกต่อไปเหลือเพียงเงียบสงัดเหมือนห้องเซิร์ฟเวอร์ที่ปิดไปตลอดกาลเกรกูโลกที่ถูกกลืนโดยนาโนเครื่องจักรเราออกแบบนาโนบอทให้ช่วยซ่อมแซมร่างกายและสร้างวัสดุใหม่แต่ถ้าวันหนึ่งมันเริ่มสร้างตัวเองโดยไม่หยุดมันจะกลืนทุกวัตถุทุกสิ่งมีชีวิตเพื่อขยายจำนวนไปเรื่อยๆจนโลกทั้งใบกลายเป็นก้อนวัตถุสีเทาไม่มีต้นไม้ไม่มีน้ำไม่มีชีวิตเพียงเศษซากของความอัจฉริยะที่หลุดจากการควบคุมและชื่อของเราจะกลายเป็นคำเตือนของอารยธรรมอื่นในอนาคตBiological Collapse สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์หมดสิ้นอาจไม่มีสงครามไม่มีระเบิดไม่มีเสียงเตือนมีเพียงเชื้อโรคขนาดเล็กที่เรามองไม่เห็นแพร่ไปทั่วโลกในเวลาไม่นานสิ่งมีชีวิตล้มตายสมดุลของธรรมชาติพังทลายห่วงโซ่อาหารขาดสะบั้นเหลือแต่ความเงียบงันของดาวสีฟ้าที่ไร้เสียงหัวเราะโลกอาจยังหมุนต่อแต่ไม่มีใครอยู่บนโลกเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของเราCosmic Collision โลกถูกชนจนดับสิ้นอุกกาบาตขนาดเท่าภูเขาพอจะเปลี่ยนชะตาของเผ่าพันธุ์เราได้มันเคยเกิดขึ้นกับไดโนเสาร์และมันอาจเกิดขึ้นอีกครั้งเพียงเสี้ยววินาทีหลังการชนพื้นดินจะลุกเป็นไฟท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยฝุ่นและแสงอาทิตย์จะหายไปเป็นปีๆเมื่อฝุ่นสงบโลกก็เงียบสงบและไม่มีเสียงของมนุษย์เหลืออีกเลยแกมมาเบิร์ดแสงวาบแห่งความตายจากจักรวาลบางครั้งความตายอาจมาจากดาวที่อยู่ไกลนับพันล้านปีแสงดาวยักษ์ที่ระเบิดจะปล่อยรังสีแกมมาออกมาถ้ามันพุ่งตรงมาหาโลกเพียงไม่กี่วินาทีมันสามารถลบชั้นบรรยากาศและเผาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ไม่มีใครรู้ไม่มีสัญญาณเตือนแค่แสงวาบเดียวแล้วทุกอย่างก็จบลงแวคคัมดีเคฟองแห่งการล่มสลายของความจริงฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่าเอกภพอาจอยู่ในสภาวะไม่เสถียรถ้ามีจุดหนึ่งที่พลังงานต่ำกว่ามันจะเกิดฟองสุญญากาศจริงขึ้นและฟองนั้นจะขยายด้วยความเร็วแสงทำลายทุกกฎของธรรมชาติที่เรารู้จักไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ไฟลุกแต่คือการดับของความจริงไม่มีใครรู้ตัวเพราะตอนมันมาถึงเราก็ไม่อยู่แล้ว Big Rip การฉีกขาดของจักรวาลตามทฤษฎีของ Big Rip แรงลึกลับที่เรียกว่าพลังงานมืดทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งแรงนั้นจะฉีกทุกสิ่งออกจากกันเริ่มจากกาแล็กซีไปยังระบบดาวไปยังโลกและไปจนถึงอะตอมทุกสิ่งถูกดึงออกจากกันอย่างไม่มีวันหยุดจักรวาลจะขาดสะบั้นในความเงียบสนิทไม่เหลือแม้แต่เสียงสุดท้ายของมันเอง Big Crunch การยุบกลับของเอกภพ
Big Crunch คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ Big Rip จุดเริ่มต้นคือ Big Bang การระเบิดพลังงานและสสารมหาศาลทำให้เอกภพขยายออกเรื่อยๆ แต่ในฟิสิกส์มีคำถามว่าแรงโน้มถ่วงของสสารทั้งหมดจะดึงกลับได้ไหมจักรวาลของเรามีอยู่2แรงใหญ่ๆ คือแรงขยายและแรงโน้มถ่วงถ้ามวลรวมในจักรวาลมีมากพอแรงโน้มถ่วงจะชนะและทำให้เอกภพเริ่มช้าลงจนในท้ายที่สุดจะหยุดขยายแล้วยุบกลับสิ่งที่จะเกิดคือช่วงแรกการขยายตัวจะช้าลงกาแล็กซีเริ่มเคลื่อนที่เข้าหากันพันล้านปีต่อมากาแล็กซีจะชนกันดาวฤกษ์ดับแสงในเอกภาพค่อยๆมืดลงตอนใกล้จบสสารทั้งหมดจะถูกรวมเข้ากันและในท้ายที่สุดทุกอย่างจะยุบเข้าไปสู่จุดเดียวกันแต่บางทฤษฎีก็เชื่อว่าหลังจากการเกิด Big Crunch จะเกิด Big Bang อีกรอบเป็นวัฏจักรไร้จุดจบถ้าเราโชคดีพอที่จะอยู่จนถึงตอนนี้นี่อาจจะเป็นจุดจบของเราจริงๆHeat Death จักรวาลแข็งตลอดกาลเมื่อเวลาผ่านไปจนทุกดวงดาวดับพลังงานทั้งหมดจะกระจายอย่างเท่ากันไม่มีความต่างอุณหภูมิไม่มีแสงไม่มีชีวิตทุกสิ่งหยุดนิ่งเหมือนภาพถ่ายของความว่างเปล่านี่คือตอนจบที่เงียบที่สุดเย็นที่สุดและยาวนานที่สุดของเอกภพ End by Time เวลาเดินมาถึงจุดสุดท้ายนักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าเวลาอาจไม่คงอยู่ตลอดไปมันอาจชะลอตัวก่อนหยุดนิ่งในที่สุดทุกสิ่งในจักรวาลจะค้างอยู่เหมือนเฟรมสุดท้ายของภาพยนตร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเคลื่อนไหวมันไม่จบด้วยการระเบิดแต่มันจบด้วยการหยุดเดินของเวลา Alien Invasion สิ้นสุดโดยผู้มาเยือนบางทีเราจะไม่ได้เป็นคนเขียนตอนจบของตัวเองเพราะอารยธรรมอื่นอาจมาถึงก่อนพวกเขาอาจไม่เกลียดเราแต่เห็นเราเป็นเพียงอุปสรรคของวิวัฒนาการมนุษย์จะหายไปจากจักรวาลอย่างเงียบงันเหลือเพียงชื่อของเราในบันทึกของเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่า Interstellar Exodus โลกพังแต่มนุษย์รอดเมื่อโลกไม่อาจอาศัยได้อีกต่อไปมนุษย์จะออกเดินทางข้ามกาแล็กซีตั้งอาณานิคมบนดาวอื่นขยายอารยธรรมออกไปในอวกาศโลกอาจล่มสลายแต่เผ่าพันธุ์ของเราจะไม่หายไปมนุษย์รอดแต่บ้านเกิดของเราจะกลายเป็นเพียงตำนาน Digital Eternity มนุษย์อมตะในโลกข้อมูลเราบันทึกจิตสำนึกทั้งหมดลงในโลกดิจิตอลไม่มีร่างกายไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความตายแต่อยู่ในจักรวาลเสมือนที่ไม่มีวันพังมนุษย์ยังคงรักฝันและสร้างโลกในจินตนาการต่อไปแต่ในโลกจริงไม่มีใครเหลือเรากลายเป็นข้อมูลที่มีชีวิตล่องรอยอยู่ในความว่างเปล่า Singularity Ascension มนุษย์รวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเมื่อเทคโนโลยีเข้าถึงจุดสูงสุดเราจะหลอมรวมจิตสำนึกของทุกคนเข้าด้วยกันไม่มีฉันไม่มีเธอมีเพียงเรามนุษย์กลายเป็นพลังงานเดียวกับเอกภพไม่ต้องพูดไม่ต้องใช้ร่างเรากลายเป็นความคิดของจักรวาลเอง Perfect Harmony มนุษย์อยู่รอดอย่างสงบสุขในตอนจบที่ดีที่สุดมนุษย์เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันรักษาโลกและใช้เทคโนโลยีอย่างสมดุลไม่มีสงครามไม่มีความหิวไม่มีความกลัวโลกไม่จำเป็นต้องดับเพราะเรารู้จักรักษามันไว้นี่คือตอนจบที่เราเลือกได้ถ้าเรายังเชื่อในความดีของกันและกัน Transcendence การหลุดพ้นจากร่างกายและโลกบางทีมนุษย์อาจไม่ตายแต่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นชีวิตเข้าสู่ภาวะใหม่ที่ไม่ต้องมีร่างกายหรือแม้แต่การเวลาเหลือเพียงจิตสำนึกที่ลอยอยู่ในมิติแห่งพลังงานบริสุทธิ์โลกยังคงอยู่แต่เราไม่ได้อยู่ในโลกนั้นอีกต่อไปเราหลุดพ้นจากสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์อย่างสมบูรณ์ Simulation Shutdown การปิดระบบจำลองความจริงบางทีทุกสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ความจริงตั้งแต่แรกจักรวาลที่เราอยู่อาจเป็นเพียงโปรแกรมที่มีใครบางคนสร้างขึ้นเราเกิดใช้ชีวิตแล้วก็ดับไปเหมือนตัวละครในเกมหนึ่งจนวันหนึ่งระบบเริ่มสั่นไหวภาพแตกแสงดับทุกสิ่งค้างนิ่งเหมือนเวลาหยุดเดินมันไม่ใช่วันสิ้นโลกแต่คือวันปิดเครื่องและเมื่อระบบดับลงไม่มีโลกไม่มีมนุษย์เหลือเพียงความว่างเปล่าที่ไม่เคยมีเรามาก่อนเลย